เจอกันอีกแล้วนะครับกับวอดเลโทไฮไฟนะครับวันนี้มารีวิวกันกับสเตอริโอรีเซิเวอร์ยี่ห้อทานินนะตัวนี้เป็นรุ่น TPR 2200นะครับด้านบนมีเครื่องเล่นแผ่นเสียงด้วยนะเครื่องเล่นเป็นเสียงก็เป็นเล่นได้ทั้งแผ่น12นิ้วแล้วก็แผ่น7นิ้วนะครับมาพร้อมหัวเข็มนะฝาสวยกริปนะครับตัวนี้เป็นที่หมุนเลื่อนคลื่นนะครับคลื่นก็88ถึง108นะครับระบบทุ้มแหลมใช้งานได้หมดเลยนะครับตรงนี้เป็นเลือกฟังก์ชันต่างๆนะครับ AM FM Phono AUX นะครับตัวนี้เป็นสวิตช์ปิดเปิดนะครับด้านหลังสวยงามนะครับเป็นทำจากไม้นะไฟ220โวลต์นะครับตัวนี้เป็นช่อง AUX in นะครับ LR นะครับตัวนี้เป็นช่องต่อสายลำโพงนะครับมีสายลำโพงมาให้ด้วยนะครับแล้วก็ช่องต่อสายอากาศนะครับจะเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ